อ่ะกินนะลูกดูความหิวโหยของน้องที่ข้าวถ้วยเล็กเลยนะเนี่ยดูท่าจะหิวนะเนี่ยหมดแล้วครับดูสิคะทุกคนน้องน่ารักน้องน่ารักพอหมดแล้วเนี่ยน้องเป็นตัวผู้นะเนี่ยหมดตี้หิวมากเลยเดี๋ยวนี้สั่นเลยเนี่ยดูหน้าหน่อยหมดแล้วไปแล้วนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็พบกับช่อง Swiftly Farmer ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มจะพาทุกคนมาดูหมาตัวหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเป็นหมาที่หลงทางมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะคะน้องก็มาอยู่แถวบริเวณบ้านบุ๋มแต่ว่านี่น้องมาแล้วน้องเห็นหน้าบุ๋มปุ๊บน้องก็วิ่งมาเลยนะคะโอ้โหโอ้ยลูกเล็บลูกยาวลูกโอ้เจ็บวันนี้เราก็จะเอานมมาให้น้องนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อหน่อยบุ๋มคิดชื่อไว้2ชื่อก็คือน้องดัมมี่กับน้องดักกี้นะคะดักก็คือมืดไงน้องสีดำทุกคนก็เลยตั้งชื่อเป็นดักกี้มาแล้วหนูโอ้เจ็บจริงจังนะเนี่ยอยู่เฉยๆก่อนน้องจำบุ๋มได้บุ๋มเอาข้าวมาให้น้องได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะเหตุผลที่ทำไมถึงไม่เลี้ยงเพราะว่าไม่พูดก่อนได้ไหมเพราะว่าตาหังบุ๋มไม่ให้เลี้ยงนะคะที่บ้านก็อ๋อเจ็บอย่ากระโดดลูกขอร้องอ่ะกินนมไหมลูกกินนมลูกกินนม please โอ้โหโอเคได้แล้วนะคะทุกคนมันกระโดดอ่ะดูสิเป็นขาบุ๋มเป็นรอยไหมกินไหมนมไหมเนี่ยนมกินนมไม่หิวเหรอนี่นมเลยนะได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาใส่ดีกว่าเดี๋ยวบุ๋มจะเลี้ยงน้องไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนกว่าคุณตาของบุ๋มจะยอมให้เลี้ยงนะคะนี่เจอถ้วยแล้วบีบนมลงไปโอ้เดี๋ยวมดกัดนี่ลูกกินไหมเจ้าดัมมี่เจ้าดักกี้หรือใครมีชื่อที่น่ารักกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะกินเร็วมาสนใจกล่องอะไรล่ะกินได้นี่ดิหน้าน้องสิน้องไม่น่ารักตรงไหนอยู่ด้วยกันไปก่อนนะหนูเดี๋ยวสักวันจะให้ไปอยู่ที่บ้านพี่ม้อยใครก็ไม่รู้นะคะทุกคนมาปล่อยบุ๋มคิดว่าน้องจะไม่ได้หลงทางมาเพราะว่าถ้าน้องหลงทางมาน้องคงไม่ได้เป็นสภาพแบบเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะมีคนเอามาปล่อยนะคะเขารู้ว่าแถวบ้านบุ๋มเลี้ยงหมาไงไม่กินแล้วเหรอมีนมเลยนะโหหนูตั้ง10 บาทเลยนะเป็นตัวผู้นะคะทุกคนลืมบอกไปน้องเป็นตัวผู้อายุจะประมาณ1-2 เดือนนะเนี่ยอยู่ดิแต่ว่าเล็บน้องยาวมากนะคะทุกคนน้องแบบเห็นบุ๋มปุ๊บน้องจะวิ่งมาหาตลอดเลยน้องจำได้แบบเฮ้ยนี่คนนี้จะเอาอาหารมาให้นี่ก็เริ่มอ้วนขึ้นจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี่ผอมกว่านี้อีกเมื่อวานวันก่อนไม่ได้กินข้าวไงเราก็หาข้าวหาอะไรมาให้กินตอนเช้าตอนเย็นเดี๋ยวทำไมหน้ามีแต่นมแบบนี้คิดถึงแม่ไหมหนูอย่าดื้ออย่ามึนโอเคปะตอนกลางคืนก็อย่าไปวิ่งแถวบ้านเดี๋ยวโดนตาตีพอแล้วเหรอนี่นมไหมนะหนูพอแล้วเหรอไม่เป็นไรเอามีอีกเราจะเทน้องไว้ตรงนี้นะคะเผื่อน้องจะหิวตอนกลางคืนเนาะน่าจะเหงาหน้าดูเลยไปไหนแล้วปุ๊บบิดลงไว้อย่ามากัดสิเหมือนต้องการจะหยอกกินไหมนมเนี่ยพอแล้วเหรอนี่นมเลยนะวันนั้นน่ะน้องหิวมากบุ๋มเอามาให้ขวดหนึ่งไม่ใช่สิเอามาให้กล่องหนึ่งก็คือหมดกล่องหนึ่งเลยพอยัง
กินไหมเดี๋ยวอืมอันนี้คือหน้าที่โดนนมไปเมื่อกี้นะคะโอ้โหวันนี้น่าจะอิ่มแล้วแหละเพราะว่าตอนเที่ยงบุ๋มให้ข้าวน้องเยอะอยู่ก็เป็นหมาแอบเลี้ยงไปก่อนแล้วกันนะหนูนะทุกคนอย่าลืมเพื่อกันคอมเมนต์ชื่อของน้องด้วยแล้วกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายมองกล้องหน่อย